ทัศนศึกษาโรงงานน้ำแร่ธรรมชาติ60 ดีกรีครับผมตอนนี้เราอยู่ที่นี่เลยนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่มองไปข้างหลังจะเหมือนว่าเราอยู่ในรีสอร์ทแต่ถ้าคุณมองเข้าทะลุเข้าไปดีๆจะเห็นว่าข้างในมันไม่ใช่รีสอร์ทมันเป็นสายการผลิตแล้วมีโรบอทด้วยเราไม่ได้อยู่ที่60 ดีกรีรีสอร์ทแอนด์สปานะครับย้ำอีกทีนะฮะเราอยู่ที่โรงงานน้ำแร่จริงแล้วน่าจะเป็นโรงงานน้ำแร่แรกบ้าที่เราอยู่ข้างนอกหน้าโรงงานแต่เราเห็นทั้งโรงงานหมดเลยคือเห็นทุกขั้นตอนเราเชิญผู้รู้ก่อนไหมเอาผู้รู้มาดีกว่าผู้รู้มาดีกว่าร บกวนครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมมงคลนะครับเป็น CEO ของบริษัทแร่เบเวอเรจนะครับขอชื่อบริษัทอีกทีครับพี่แร่เบเวอเรจครับแร่ Beverage ไม่มีอะไรเพราะตอนเราเข้ามาข้างหน้าจะเห็นคำว่า RARE ที่อ่านภาษาอังกฤษว่าแร่จริงๆคือแร่ ใช่ครับแต่เล่นคำแบบพ้องเสียงอย่างนี้ป่ะครับใช่แร่ที่แปลว่าหายากกับคำว่าแร่ที่เป็นว่าแร่ธาตุของไทยอยากรู้จังเลยทำไมถึงเลือกมาตั้งที่เชียงดาวครับน้ำที่นี่มันมีความพิเศษอะไรไงบ้างน้ำแร่เนี่ยหัวใจสำคัญก็คือซอสแหล่งน้ำแร่เพราะนี้เรามาเจอแหล่งน้ำแร่ที่นี่เราก็เลยมาตั้งที่เชียงดาวเพราะที่นี่เนี่ยมีแหล่งน้ำพุร้อนซึ่งโดยทั่วไปแหล่งน้ำแร่ที่เป็นน้ำพุร้อนเนี่ยไม่มีหายากมากน้ำแร่ที่เป็นน้ำพุร้อนแล้วปกติน้ำแร่มันจะเป็นยังไงครับโดยปกติแต่ละที่เขาก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวของเขาแต่น้ำแร่ที่เป็นน้ำพุร้อนเนี่ยจะมีความพิเศษเรื่องแร่ธาตุเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของแร่ธาตุเรื่องความหลากหลายของแร่ธาตุเอาจุดแรกก่อนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนของโรงงานครับตอนนี้เราอยู่ส่วนหนึ่งของโรงงานนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ของโรงงานเราเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะร่มรื่นนะครับอย่างคนที่มาเยี่ยมชมโรงงานเนี่ยจะได้เห็นภาพรวมของโรงงานตั้งแต่จุดนี้เลยเข้าใจครับที่อยากชวนคุยว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยเพราะว่าขอโทษนะสวยมากโรงงานสวยมากทำไมต้องทำโรงงานสวยขนาดนี้ครับเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่เชียงดาวนะครับเชียงดาวเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็เป็นป่าเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามามีโรงงานที่เนี่ยเราก็ต้องให้เข้ากับพื้นที่นะครับสภาพแวดล้อมก็ต้องให้เข้าเรื่องกรีนเรื่องความสวยงามสถาปัตยกรรมนะครับคืออันนี้เข้าใจเลยแต่ไม่คิดว่าต้องสวยขนาดนี้ผู้ติดตามต้องสวยกว่าบ้านเราอีกอะบ้านผมอะสวยกว่าเยอะครับที่บ้านอะแล้วที่นี่ตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณสักกี่ตารางเมตรตารางวาอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ทั้งโครงการเนี่ยประมาณเกือบ300ไร่แต่ตัวโรงงานไม่ถึงตรงงานประมาณสัก20ไร่แล้วที่เหลือครับเป็นเกี่ยวกับ wellness center เป็น wellness complex ขอถามพี่ข้อต้นไม้ที่นี่สวยมากเดินเนี่ยเป็นต้นไม้ธรรมชาติที่เขาอยู่ของพื้นที่ที่เดิมอยู่แล้วนะครับบางส่วนเราพยายามจะรักษาให้มากที่สุดแต่ส่วนที่บางส่วนเนี่ยเราก็มาเพิ่มนะครับแล้วเราก็ยอมลงทุนที่จะเอามาเพิ่มให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมเดิมอย่างเงี้ยต้นนี้ก็เป็นต้นเดิมนะครับของพื้นที่นะครับโดยส่วนใหญ่เป็นต้นไม้เดิมเลยคืออยู่ที่นี่ตั้งแต่ชาวบ้านอยู่เขาอยู่กันมาตั้งแบบเป็นร้อยปีอย่างเงี้ยครับตอนเรามาสร้างโรงงานเนี่ยยากมากเพราะว่าเราวางแผนการวางผังโรงงานเนี่ยเพื่อจะไม่ให้โดนต้นไม้เพราะฉะนั้นเราต้องใช้พื้นที่ต้องขยับอาคารรูปแบบเนี่ยจะต้องหลีกเลี่ยงอาคารหลบเรื่องต้นไม้โอ้แจ๋วให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้เพราะนั้นเราก็จะพยายามเดี๋ยวจะเห็นบางมุมเดี๋ยวเห็นว่าบางต้นเนี่ยเราไม่ตัดไม่อะไรเราหลีกเลี่ยงเลยนี่โอ้โหสวยงามตรงนี้คือเรากำลังจะเดินขึ้นไปสู่โซนไหนครับโซนเป็นโซนต้อนรับโซนต้อนรับของคนที่จะมาเยี่ยมชมโรงงานนะครับโอเคอันนี้ก็ถือว่าแจ๋วเพราะปกติโรงงานก็ไม่น่าจะมีโซนต้อนรับที่เหมือนส่วนกลางของหมู่บ้านมากกว่าตอนนี้ขาดแค่ห้องพักนะครับถ้ามีห้องพักปุ๊บก็กับล็อบบี้โรงแรมใช่เชิญทางนี้ครับทางนี้กันอ๋อทางนี้ก่อนครับเชิญเลยครับได้เลยครับเรา4คนเดินเหมือนเจ้าบ้านอ่ะเราตอนนี้รู้ไหมเดินไปเรื่อยขอโทษนะครับพี่ตอนนี้แต่ละคนเราตา4คนดูแต่ต้นไม้นะคือเนื่องจากว่าคุณมณิษฐ์เนี่ยนะครับท่านทำโครงการที่สวรรค์เล็กเขาใหญ่ลงทุนปลูกต้นไม้เป็นหลัก 4-5 หมื่นต้นที่นั่นที่โครงการนั้นก็หลักการเดียวกันที่นี่ก็คือถ้าเป็นคนรักธรรมชาติชอบต้นไม้นะครับก็ให้ลงต้นไม้เยอะๆนะครับให้เข้ากับธรรมชาติสวรรค์เล็กที่บอกว่าโครงการที่ทำที่มาจากไร่ข้าวโพดเนี่ยผมเคยได้ยินมาแล้วก็ไปปลูกขุดสระให้มีเขาเรียกว่ามีตัวห่านหรืออะไรหงมาอยู่แล้วก็ขายที่อยู่กระตีดนึงแล้วเกิดคุณซื้อที่ตรงนี้ได้คุณได้แบบเหมือนใช้พื้นที่ปั่นจักรยานรอบเล็กได้ก็ยังจะคงชอบต้นไม้ที่นี่อยู่อันนั้นต้นอะไรครับพี่รู้ไหมฮะนี่ต้นโพอันนี้โพดำโพแดงฮะไม่ทราบว่าโพเขียวครับจุดสเตทเหรออะไรเนี่ยเฮ้ยพี่อย่างไอ้ต้นไม้ต้นนี้นี่คือหนึ่งในอันที่เราพยายามหลบเขาหรือเปล่าฮะใช่ครับถ้าเกิดคนมาเยี่ยมชมเนี่ยก็มาดูแล้วเดินลงนะครับก็จะเห็นตัวโรงงานเห็นห้อง water treatment นะครับอาคารผลิตแล้วก็อาคารเก็บสินค้าทำไมต้องทำสวยขนาดต้องเป็นกระจกอย่างนี้หมดเลยครับวัตถุประสงค์เลยก็คือให้คนมาเยี่ยมชมอ๋อคือทุกคนที่มาเยี่ยมชมก็ไม่ต้องเข้าไปก็คือเดินดูอย่างนี้ได้เลยเพราะโดยปกติโรงงานอาหารโรงงานที่เราเคยไปกันเนี่ยเขาต้องเข้าไปขบวนการแต่งตัวถูกไหมครับเขาไม่ได้เห็นอย่างเงี้ยออกมาเขาก็เห็นเลยแล้วก็สภาพแวดล้อมก็สวยเพื่อให้มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่โรงงานทั่วๆไปเท่ากับว่าถ้าใครมาเยี่ยมชมสามารถอยู่บนรถได้ด้วยซ้ำแล้วก็ขับตามถนนนี้มาแล้วก็มองออกมาใช่ครับงั้นสถาปัตยกรรมที่เราออกแบบก็เหมือนออกสไตล์ยุโรปเพราะเราในอนาคตเราจะส่งออกนี่โลโก้จังสวยอ่ะอันนี้ใช่หน้าต่างนี่ก็ถือว่าเป็นแบบสไตล์นี่นะโกธิกถูกต้องใช่ครับอันนี้
ถามนิดนึงอีกไกลไหมฮะพอดีจะเป็นลม โรงงานใหญ่ครับก็เลยใช้เวลานิดหนึ่งครับ มีรถกอล์ฟหน่อยก็ดีครับครั้งหน้า เดี๋ยวตอนเขาเปิดเสร็จแล้วเขาจะมีรถกอล์ฟมีรถทัวร์ เราต้องการให้สุขภาพแข็งแรงออกกำลังกาย ให้สมกับน้ำแร่ครับ เอาที่นี่มีโรงพยาบาลด้วยครับพี่ชายผมอยากได้โรงพยาบาล ไปถึงมีน้ำแร่ให้กินเลยไหมฮะ ยังครับ ยัง ยังครับ โอ้ย ตอนนี้เราจะ ต้องดู เริ่ม ก่อนครับ เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของน้ำมากขึ้น วัก นะ ขึ้นมากินเล่นได้ไหมฮะแบบจ๊กจ๊กจ๊กอย่างเงี้ย ไม่ได้ครับ ไม่ได้เนาะ พี่มงคลครับ ครับ ตีได้ครับพี่ ตีเข้าท้ายทอยพี่ ถึงจุดนี้ครับพี่เราอยู่ตรงไหนครับตอนนี้ บ่อน้ำพุร้อนแหล่งน้ำแร่ของเรา ซึ่งตอนนี้มันเหมือนกับที่สูบน้ำป่ะฮะ ใช่ครับใช่ครับ มันคือมันทำงานยังไงครับตรงนี้ คือเดิมเนี่ยเรามีการสำรวจในพื้นที่นะครับเพื่อเจาะสำรวจเพื่อจะหาแหล่งน้ำแร่ ครับ นะครับอันนี้ก็เราก็มาเจอทางด้านเรื่องคุณภาพแล้วก็เรื่องปริมาณคราวนี้เนี่ยพอมาเจอที่นี่พอเราเจาะลงไปเราต้องเจาะทะลุชั้นหินทะลุชั้นหินเสร็จปุ๊บเราก็ติดตั้งตัวสูบแล้วก็สูบน้ำแร่ขึ้นมา ตรงเนี้ยเจาะลึกลงไปกี่เมตรอะครับ ตรงนี้ประมาณ 200 เมตร โอ้โหเดี๋ยวนะ 200 เมตรเหรอ เดี๋ยว ลึกมากนะ ลงไปประมาณตึก 60 ชั้น ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับไอตัวข้างๆเลยตรงนี้ที่เป็นแม่น้ำ ไม่เกี่ยวครับ ด้านข้างนี่แม่น้ำอะไรครับพี่ แม่น้ำปิงครับ ผมอะเข้าใจว่าแหล่งน้ำเนี่ยมันคือแบบ อยู่ใกล้ๆน้ำนะ แล้วมันมีความอะไรแต่นี่มันไม่เกี่ยวกันเลย ไม่เกี่ยวกัน เพราะว่าแม่น้ำปิงเนี่ยความลึกเนี่ยประมาณสักไม่เกิน 10 เมตรอยู่แล้วเพราะมันตื้นอันนี้ถือว่าเป็นต้นน้ำอันนี้เนี่ยเราว่ามันเป็นหลักร้อยเมตรคนละชั้นหินคนละชั้นที่รองรับเลยคนละอย่าง เอาหลักๆก่อนเลยความรู้ก่อนเลยตอนนี้ น้ำแร่คือต้องมาจากใต้ดินป่ะครับ โดยส่วนใหญ่ โดยส่วนใหญ่ บางที่เนี่ยเขาก็มาจากการละลายของหิมะ น้ำแร่กับน้ำธรรมดา มันมีจุดตรงไหนที่เป็นข้อแตกต่างครับ ในน้ำแร่มันจะเป็นมีเขาเรียกว่าสารละลายแล้วกัน ก็คือเป็นแร่ธาตุที่ละลายน้ำได้ที่เราดื่มได้ ไม่มีแร่ธาตุเลยเนี่ยก็คือแล้วก็เป็นน้ำเปล่าแล้วกัน ไม่มีอะไรเลยในนั้น โอเค อย่างที่นี่เนี่ยมีจุดแบบนี้กี่จุดครับพี่ เรามีที่ผลิตเนี่ยอยู่ 2 จุดปัจจุบันนี้แต่ตอนที่เราสำรวจนะมีหลายจุด บางจุดเนี่ยเราเคยเจาะสำรวจไปถึง 400 เมตร ก็คือแล้วแต่ก็ต้องเลือกบ่อที่มีปริมาณแร่ธาตุหลากหลายอุดมสมบูรณ์ ครับ นะครับเพื่อมาจะมาใช้ในการผลิต มีคำถามครับว่าใน 1 วันเนี่ย2 จุดที่เราเห็นแล้วล่ะว่ามันมีน้ำแร่ธรรมชาติที่มีแร่ธาตุพอเพียง โรงงานเนี้ยขุดเอาน้ำแร่เนี่ยขึ้นมาวันละกี่ลิตรครับพี่ 1 ชั่วโมงเนี่ยเราผลิตประมาณ 30 ลูกบาศก์เมตร 37 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง 37,000 ลิตรใช่ไหม ใช่ครับ เพราะมัน 37,000 ลิตร ตันกับลิตรมันกิโลกับลิตรมันเท่ากันก็คือ 37,000 ลิตร อย่างแหล่งตรงเนี้ยครับมีความพิเศษอะไรที่มันพิเศษต่างจากแหล่งอื่นบ้างไหมครับ คือที่นี่เนี่ยจะเป็นแหล่งน้ำแร่จากน้ำพุร้อน ก็จริงๆในโลกที่เป็นแหล่งน้ำพุร้อนที่เป็นน้ำแร่มีไม่กี่ที่อย่างเช่นญี่ปุ่นไต้หวัน เพราะว่าอยู่โซนภูเขาไฟของเราเนี่ยเป็นแหล่งน้ำแร่ที่มาจากน้ำพุร้อนที่อุณหภูมิพอเหมาะนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 60 องศา อ๋อ ก็เลยเป็นชื่อว่า 60 degree ใช่ครับ อ๋อ ชื่อแบรนด์ ใช่เป็นชื่อแบรนด์คือถ้าอุณหภูมิสูงไปเนี่ยแร่ธาตุพวกโลหะหนักก็จะสูงด้วย อ๋อ เพราะมันละลายเข้ามา ใช่เราก็ดื่มไม่ได้ แต่ถ้าเกิดที่เหมาะสมเนี่ยคือ 60 องศาเนี่ยเรื่องเชื้อโรคหลักๆนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเชื้อโรคก็เรารู้แล้ว 60 องศาเนี่ยตายหมดละแร่ธาตุก็เหมาะสมของเรานี่มีแร่ธาตุมากกว่า 16 ชนิด ที่นี่ของเราเด่นเลยเนี่ยก็คือซิลิก้าซิลิก้าเนี่ยทำให้ผิวสวยมีแมกนีเซียมมีโพแทสเซียมมีแคลเซียมนอกจากนั้นที่เนี่ยเราโดดเด่นกว่าคนอื่นก็คือเรามีแร่ธาตุหายากด้วยเราเคยได้ยินพวกแร่เอิร์ธอันนี้ในน้ำเราก็มีนะครับแล้วมันจะเกิดในแหล่งน้ำพุร้อนเพราะฉะนั้นอย่างเช่นพวกลิเธียมอย่างเงี้ยแต่ร่างกายเราไม่ต้องการเยอะนะต้องการนิดเดียวต้องการน้อยแต่จำเป็นในร่างกาย กลุ่มนี้เราก็มีเป็นกลุ่มที่น้ำพุร้อนจะมีแร่ธาตุเหล่านี้ แต่ผมอะเคยงี้ตอนเด็กๆเราต้องมีใช่ไหมไปเห็นที่แบบว่ามันมีน้ำพุร้อนต่างๆแหละแล้วเขาจะเอาไข่ไปต้ม แต่บางที่เขาจะพูดว่าแบบระวังนะกรรมฐานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแหล่งที่เนี่ยมันมีอะไรแบบนี้ไหมฮะ ก็มีจริงๆกรรมฐานเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสาร คือถ้ามีอ่อนๆเหมาะสมเนี่ยเป็นกลุ่มซัลเฟอร์ก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปแช่ออนเซ็นที่เป็นกลุ่มน้ำกรรมฐานน้อยเนี่ยก็จะไม่มีผลบางคนก็จะแพ้ของเรากรรมฐานก็เรียกว่าน้อยมากนะครับอ่อนๆมากเพราะฉะนั้นเอามาดื่มได้นะครับแล้วก็ไปแช่ได้ด้วย ตอนเด็กๆนี่ผมก็กินซิลิก้าเข้าไปเยอะนะครับแต่ก็ดูผิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ซิลิก้าเจลใช่ไหม ใช่ ไอที่เป็นเม็ดๆใช่ไหม ใช่สารกัน มี ชื้น หน้าละมือสั่นปัด พอเราขุดแล้วครับพี่ อันนั้นใช่ท่อที่เราขุดน้ำขึ้นมาแล้วฟีดเข้าโรงงานหรือเปล่าครับ โดยปกติเนี่ยเทคโนโลยีโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเราเห็นเราเจาะเนี่ยก็จะใช้ท่อ PVC ถูกไหมครับแต่ที่เนี่ยให้นึกถึงลูกมะพร้าวเวลาเรามีลูกมะพร้าวเนี่ยเราต้องการดื่มน้ำมะพร้าวเราต้องเจาะทะลุชั้นเปลือกชั้นกะลาชั้นเนื้อมะพร้าวลงไปอันนี้หลักการเดียวกันเรามีแหล่งน้ำแร่อยู่แล้วเราก็ใช้หลอดที่เป็นท่อสแตนเลสเท่ากับว่าเราใช้ท่อสแตนเลสลึก200 เมตรเนี่ยเป็นฟู้ดเกรดนะครับเพราะฉะนั้นผู้บริโภคเนี่ยก็ได้ดื่มน้ำจากธรรมชาติจากแหล่งเลย อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ผมคาดว่าน่าจะมีไม่กี่ที่ในโลกที่ทำ
นะครับ ครับ ที่ลงทุนขนาดนี้ จากตะกี้ที่เราสูบน้ำเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีปายหนึ่งที่อยู่จากจุดสูบน้ำเนี่ยลากเข้ามาในโรงงานครับตรงนั้นอุณหภูมิก็ยังประมาณ 60 อยู่ แล้วมันลดอุณหภูมิมาตรงไหนอะครับพี่ ระหว่างทางจะมีอาคารข้างนอก อาคารนั้นจะเป็น heat exchange น้ำจาก 60 ก็จะอุณหภูมิเหลือ ประมาณ 37 จากนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาตรงนี้ ใช่ครับก็จะวิ่งเข้ามาที่ห้องแท้งจะเป็นห้องแท้งรูมแล้วก็มีระบบกรอง คือจริงๆ แหล่งของเราสะอาดตอนที่เรานำไปเทสที่ซอสเนี่ยสะอาดมาก คือขุดมาจากไอ้200 เมตรเนี่ย เราจริงๆเราดื่มได้เลย ดื่มได้เลย แล้วสิ่งที่เราต้องการกรองนี่คืออะไรครับพี่ อาจจะมีฝุ่นละอองระหว่างทาง สมมุติว่ามีอะไรที่ในท่อหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีโอกาสเนี่ยเป็นแบ็กอัพก็มีกรองหยาบกรองละเอียดนะครับแล้วก็เราก็มีชุดกรองที่เป็นการกรองเชื้อโรคออกด้วยทั้งๆที่เราไม่มีเชื้อโรคนะเป็นแบ็กอัพแพลน อ๋อ เผื่อไว้เฉย ครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูห้องไหนกันครับพี่ เดี๋ยว water treatment ครับห้องกรอง ได้ครับไปเอาละเครื่องไหนเป็นเครื่องแรกครับในระบบของส่วนตรงนี้ครับ น้ำดิบที่เราบอกนะครับหลังจากลดอุณหภูมิแล้วจะมาจากข้างหลังนะครับแล้วก็ผ่านท่อก็จะเป็นท่อสแตนเลสเหมือนกันนะครับลงมา เราจะเห็นว่าเป็น raw water ก็จะเข้ามาถังพักถังลูกแรกนะค ลู รับ กนี้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าระบบกรองหยาบพวกแท้งพวกนี้จะเป็นกรองหยาบหมด แล้วจากนั้นมาตรงไหนต่อครับพี่ ถังพักก็จะออกนะครับแล้วก็เข้าตัว 2 แท้งนี้ ก็ยังเป็น raw water อยู่สีเขียว ใช่ครับ นะฮะเข้าไปในเครื่องนี้ทำงานยังไงครับ เครื่องนี้ก็มีสารกรองหยาบกรองฝุ่นละอองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะตกค้างกันไว้ก่อนเป็นแบ็กอัพไว้ก่อน ไอ้ระบบตรงนี้ครับเราใช้วิธีการกรองหยาบด้วยอะไรครับ ไฟฟ้าหรือว่ามันมีฟิลเตอร์อะไร เป็นฟิลเตอร์ธรรมชาติอย่างเช่นเป็นพวกถ่านที่เป็น activated carbon เหมือนเราท้องเสียใช่ไหมแล้วเรากินคาร์บอนเม็ดเหมือนกันใช้หลักการเดียวกัน จากตรงนี้ไปไงต่อครับพี่ ก็จะเข้าด้านหลังเข้ามาส่วนกระบวนการนี้ อันนี้หัวใจสำคัญก็คือกรองเอาเชื้อโรคออกเชื้อโรคเนี่ยแบคทีเรียไวรัสเนี่ยอันนี้มันขนาดประมาณ 0.02 ถึง 0.03 ไมครอนเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเชื้อโรคเนี่ยจะผ่านไม่ได้แต่หัวใจสำคัญตรงนี้เนี่ยที่เราเลือกตัวเทคโนโลยีนี้เพราะว่าสามารถจะกรองเอาแร่ธาตุอยู่คือเชื้อโรคนี่อยู่ข้างนอกไม่เข้าผ่านได้แต่แร่ธาตุยังผ่านได้อยู่ แปลว่าแร่ธาตุเนี่ยมันเล็กกว่าแบคทีเรีย ใช่ครับ หรือไวรัส ใช่ ขนาดของมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับตะกี้บอก 0.02 เนี่ย ใช่ครับ คือแถวๆนั้นละไมครอน ตั้งแต่ 0.2 มาเพราะแล้วแต่แร่ธาตุ เพราะฉะนั้นใต้นี้เนี่ยก็คือฟิลเตอร์ที่มีขนาดไมครอนเล็กมากๆ ไม่ได้ใช้ระบบไฟฟ้าหรืออะไรต่างๆ ไม่ใช่บนหลอดผ่านแค่ผ่านเฉยๆอย่างผมบอกว่าหลักการของเราก็คือแหล่งน้ำเราเนี่ยดีอยู่แล้วดีมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสะอาดไม่มีเราต้องการที่จะคงแร่ธาตุให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีใช้เนี่ยเราจะไปเน้นว่าทำยังไงให้แร่ธาตุเนี่ยยังคงอยู่มากที่สุดตามธรรมชาติ เวลาเขาทำน้ำแร่กันเนี่ยนี่คือขั้นตอนปกติที่ควรจะมีใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ผมสงสัยอย่างหนึ่งตั้งแต่เด็กแล้วอะครับ เราเห็นน้ำแร่มาบางทีมาจากแบรนด์เมืองนอก ญี่ปุ่นยุโรปเขาต้องเป็นน้ำแร่ที่มาจากนี้เขาไม่มีการทำเหมือนเวลาเราทำน้ำผลไม้ใช่ไหมครับที่เหมือนน้ำเข้มข้นมาผสมกับน้ำแล้วกลายเป็นน้ำแร่หรือจริงๆแล้วทุกที่ที่เป็นคำว่าน้ำแร่เนี่ยมันแปลว่าน้ำแร่อย่างเดียวต้องเอามา 100% เลย คือแล้วแต่ที่แล้วแต่ถ้าเป็นส่วนใหญ่หลักการของยุโรปเนี่ยเขาจะเอาหลังจากซอสเหมือนที่เราทำก็คือซอสเป็นยังไงเนี่ยเราจะดูดมาเป็นอย่างนั้นเลย แต่หลาย ๆ ที่เขาก็จะมีอาจจะมีการเติมแร่ธาตุเข้าไป ก็แล้วแต่ว่าบางที่แล้วแต่สูตรของแต่ละที่แต่ถ้าเป็นน้ำแร่ธรรมชาติจากธรรมชาติจริง ๆ เนี่ยเขาควรจะต้องไม่มีผ่านอะไรเลยนะครับอย่างเช่นการฆ่าเชื้อเนี่ยมาตรฐานของอย.ของเราเองก็เหมือนกันก็คือคุณห้ามฆ่าเชื้อด้วย UV ด้วยนะเพราะ UV เนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับแร่ธาตุเกิดเอาเธออาจจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงแร่ธาตุได้เพราะว่าโอโซนในการฆ่าเชื้อคุณก็ต้องฆ่าเชื้อด้วยโอโซนเพราะฉะนั้นโอโซนอาจจะทำให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันกับแร่ธาตุทำให้แร่ธาตุคุณเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นน้ำแร่จริงๆเนี่ยมันค่อนข้างจะหายากเพราะว่าคุณไม่สามารถทำอะไรได้เลยคุณฆ่าเชื้อด้วยเครื่องมือไม่ได้เลยฆ่าเชื้อด้วย UV ไม่ได้ฆ่าเชื้อด้วยโอโซนไม่ได้ กรองได้ ก แบ ร บ องได้อย่างเดียวก็คือวิ่งผ่านเฉยๆเพราะนั้นน้ำคุณต้องดีมากๆถ้าน้ำคุณไม่ดีคุณไม่สามารถทำแบบนี้ได้ แสดงว่าเวลาเราซื้อน้ำแร่ ถ้าคุณอยากได้แบบบ่อเป็นยังไง คุณดื่มอย่างนั้น ต้องดูคำว่าน้ำแร่ธรรมชาติ ถูกต้องครับ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำแร่ที่เขาดูดขึ้นมาแล้วเขาเติมนู่นเติมนี่เขาน่าจะใช้ได้แค่คำว่าน้ำแร่ น้ำดื่มบรรจุขวดจะใช้คำว่าน้ำแร่ธรรมชาติไม่ได้ ระบบตรงนี้ทั้งหมดนะครับเราผลิตตรงนี้ได้สักกี่ขวดครับพี่ 1 ชั่วโมงเนี่ยเราผลิตได้หมดแท้งเนี้ย 44,000 ขวดประมาณ ก็คือต่อ1แท้ง1ชั่วโมงเราผลิตนะครับชั่วโมงถัดไปก็อย่างเงี้ยก็จะสลับกัน เราจะไม่สตอเรจเยอะเราต้องการให้ออกมาแล้วเฟรชแล้วก็ผ่านทานแค่เหมือนออกเป็นแค่ทานเฟอร์เฉยๆพอถึงปุ๊บเราก็ไปเลยเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีแท้งเยอะเราจะไม่เก็บ ผมเห็นลงทุนโรงงานเยอะมากเลยอะแล้วก็ไปขุดต้อง 200 เมตรกว่าจะหาเจอลำบากมากไอ้ที่เรากำลังดูดอยู่อะมันผลิตได้กี่ปี ก็หลาย10 ปีนะครับเพราะเราเคยทำเทสเวลาที่เราทำนวดตามหลักวิชาการจริงๆเนี่ยหลุมผลิตเป็นแบบนั้นเราจะต้องมีหลุมเขาเรียกว่ามอนิเตอร์บ่อมอนิเตอร์หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดคุณสูบน้ำที่ระดับลดลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดดอดาวก็คือดึงน้ำจากด้านข้างมาถ้าเกิดเวลาเราทำเทสก็เรียกว่าปั๊มปิ้งเทสเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสูบไปแล้วเนี่ยคุณจะรู้ว่าลดไปเท่าไหร่คุณก็สามารถคำนวณได้ สมมุติเราบอกว่านี่สูบที่40 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเราก็ระดับน้ำสมมติว่าลดออกไป5 เมตร แล้วบ่อข้างๆไม่มีผลกระทบเลยแสดงว่าคุณสูบได้อีกเยอะเลย
เพราะว่าไม่มีผลกระทบต่อรอบข้างไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไม่มีการดึงน้ำของใครเลย น้ำคุณก็จะยุบในบ่อของคุณเองไอ้ที่เราคำนวณแบบเนี้ยเราได้หลาย10 ปีครับ ก็เลยตัดสินใจสร้างโรงงานตรงนี้ ใช่ครับ ผมไม่ใช่ว่าทำได้ 2 ปีหมดต้องหาจุดใหม่ไม่ใช่นะ มันอยู่ได้นานมาก แล้วโรงงานอย่างสวย เหมือน 2 ปีผ่านไป คุณมงคลครับ น้ำหมดครับ อ้าว อ่ะเมื่อกรองเชื้อโรค ซึ่งปกติก็ไม่ได้มีหรอกนะครับ อันนี้เป็นแค่เหมือนแบ็กอัพเผื่อไว้ เสร็จแล้วไปไหนต่อครับ น้ำโปรดักต์ก็จะเข้าแทงค์แล้วก็จะทรานสเฟอร์ไปอีกอาคารหนึ่งเป็นอาคารผลิต นั่นหมายความว่าขึ้นจากบ่อปั๊บกรองก็คือบรรจุแล้ว เราก็ส่งเข้าบรรจุเลย คือวัตถุดิบเราคือน้ำแร่ น้ำแร่ธรรมชาติ เพราะฉะนั้นขั้นตอนไม่ควรจะต้องเยอะทำอย่างที่ถูกต้องพอ ถ้างั้นไปดูบรรจุขวด มาดู ไปเมื่อน้ำกรองเสร็จแล้วมันจะมาทางท่อไหนครับพี่ จะมีท่อจากอีกอาคารหนึ่งนะครับ ก็จะมีท่อสแตนเลสส่งมา ท่อที่เหมือนรางรถไฟ ใช่ครับ ในส่วนนี้เขาเรียกว่าส่วนอะไรครับพี่ อาคารโปรดักชั่นบรรจุขวดแล้วก็ปิดฝา น้ำที่เข้ามาก็คือเข้ามาห้องนี้ เราซิมูเลตเหมือนห้องผ่าตัด เพราะว่าเราต้องการให้เป็นห้องคลีนรูมลมที่เข้าไปเนี่ยน้ำเราสะอาดแล้วนะเพราะฉะนั้นการเราบรรจุเนี่ยจะต้องไม่มีอากาศที่เป็นติดเชื้อเข้าไป แสดงว่าความดันในห้องนี้จะเป็นดันออก ใช่ก็เป็น positive pressure มีหน้าถึงมีไอ้ห้องกระจกนั้นด้วยป่ะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นหรืออะไรเข้าไป เพราะลมเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เชื้อโรคเนี่ยอยู่ติดตามลมด้วยใช่ไหมครับลมที่เข้าเราต้องฆ่าเชื้อก่อนเรียกว่า sterile air แล้วก็ปั๊มลงไป แล้วก็อัดเข้าไป ปั๊มตลอดเวลา อันนี้เรียกว่าเป็น P-form P-form ก็คือจุดตั้งต้นของขวด เผื่อหลาย ๆ ท่านไม่รู้ นี่คือตัวขวดน้ำครับ เพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันก่อนที่เราจะเป่าเพื่อให้มันใหญ่ขึ้นแล้วเป็นทรงขวด เราขยายความร้อนเพื่อให้เตรียมพร้อมสำหรับการเป่า เพราะว่าอันนี้แข็งใช่ไหมครับ พอให้ความร้อนเนี่ยจะทำให้พร้อมในการเป่า แล้วเราเข้าห้องมันจะเป็นห้องโบรเวอร์เราเอาลมเข้าไปแล้วเป่าให้ขวดพองออก เติมความร้อนก่อนแล้วก็เติมลมลงไป ใช่ครับ อ๋อ แล้วก็ตามแม่พิมพ์ที่เราออกแบบไว้ โอ้จะเอาตรงๆนะ ไปมาหลายโรงงานถ้าเอาสปีดรันน่ะที่นี่ชนะเลิศนะ เจ้าตัวที่ยังไม่เป่าจะเข้ามาทางนี้นะครับ อ่า ปั๊บแล้วเข้าไป เข้าไปเป่า แต่ว่ามันเป่าเร็วมาก 1 นาทีเนี่ยเราทำแบบนี้ได้ทั้งหมดกี่ขวดครับ ประมาณ 700 ขวด อุณหภูมิที่เหมาะกับการพร้อมในการจะเอาลมเข้าไปแล้วเนี่ยใช้อุณหภูมิตรงนี้เท่าไหร่ครับ ประมาณ100 กว่าองศาฆ่าเชื้อโรคด้วยไปในตัว ถ้ามันร้อนขนาดนี้พอมันเป่าเสร็จมันเป็นทรง แล้วที่นี่เท่าน้ำไปน้ำมันไม่ร้อนเหรอครับ ไม่ครับ เพราะว่ามันจะมีตัวทำความเย็นก่อนที่จะส่งเข้าไป เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังเอาไปส่งเข้าไปบรรจุแล้วเราก็ปิดปะ เพราะว่าพอคุณให้ความร้อนเขาใช่ไหมพอเป่าเสร็จปั๊บถ้าคุณไม่ทำเขาเย็นเขาก็ยังสามารถเปลี่ยนฟอร์มได้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เย็นแล้วเขาอยู่ในฟอร์มของขวดก่อน แล้วตัวที่ทำให้เย็นใช้วิธีอะไรทำให้เย็น รอเย็น รอเย็นด้วยอะไรครับลมหรือว่าอะไรด้วยน้ำ อันนั้นรอแล้วน้ำ เอาจริงๆนะก็พยายามดูตาลายอย่างเดียวดูเลยไม่ทันเลย ตั้งแต่ตะกี้แล้วพี่มงคลบอกว่าเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันนะครับเป็นไงดูไม่ทันใช่ไหมครับมาดูอีกอันหนึงดูทันไหมครับไม่ทันเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นตัวที่เป่าไปด้วยแล้วหมุนไปด้วย เพื่อส่งโปรเซสต่อไป ใช่เพื่อส่งต่อไปเพราะฉะนั้นความเร็วจะเป็นคริติคอลของอันนี้ในนี้ก็คือจะเป็นแม่พิมพ์ประกบ แล้วก็ไอตัวฟรีฟอร์มหลังจะให้ความร้อนเข้าไปแล้วก็เป่าเพราะฉะนั้นกระบวนการทั้งหมดเนี่ยที่ถามเมื่อกี้เนี่ยทั้งเป่ารอเย็นทุกอย่างก่อนจะออกไปเนี่ยก็คือรอบเดียวแล้วออกเลย เมื่อกี้ที่พี่มงคลพูดว่าแม่พิมพ์ คือหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าจากหลอดพลาสติกที่เป็นอย่างเงี้ยแล้วเวลาเป่าเข้าไปเขารู้ได้ไงว่าแล้วมันกลายเป็นขวด เพราะว่ามันมีแม่พิมพ์ล้อมอยู่ข้างนอก มันตัวนี้คือแม่พิมพ์ พอเป่าปุ๊บพอมาเจอแม่พิมพ์มันก็จะใหญ่เท่าแม่พิมพ์ให้นึกถึงพวกแตงโมแตงกวา ขนมครกอยู่แค่นั้นอ่ะอยู่ตามบล็อกขนมครก มันจะกลายเป็นขวด แล้วก็หล่อเย็นทันที อันนี้ผมว่าเราน่าจะมองทัน ก็คือขั้นตอนการบรรจุ พอเราเป่าขวดเสร็จใช่ไหมครับเขาส่งมาเขาก็บรรจุเลย เราจะเห็นว่าระหว่างที่มันวิ่งไปรอบนึงเนี่ยน้ำจะถูกค่อยๆเติมพอเติมเสร็จปุ๊บมีประตูออก ก็คือครบรอบปุ๊บก็เต็มพอดีพอเติมครบรอบแล้วคุณก็ส่งต่อถัดไปได้เลย เติมเสร็จแล้วครับพี่ไปทะลุอีกล็อกหนึ่งเปล่า ก็จะเป็นปิดฝา ไปที่ปิดฝาเดี๋ยวเราเดินไปดู ผมว่าส่วนนี้จะคล้ายๆหลายโรงงานแล้ว ที่สุดท้ายจะเห็นไหมฝามันเลยมาจากข้างบนเห็นป่ะ แล้วมันก็จะไหลลงมา ไอ้วงแรกที่เมื่อกี้เติมน้ำเนี่ยมันจะเหมือนมาต่อกับอีกวงหนึ่งที่อยู่ข้างๆกัน ซึ่งไอ้วงเนี้ยมันเหมือนจะเป็นวงที่ปิดฝาใช่ไหมครับพี่ ใช่ครับ ใช้เวลาเร็วพอกันครับแล้วก็ปิดฝาปุ๊บออกมาทางด้านหลังของพี่เลยเรียงออกมาเลยครับ เนื่องจากว่าเวลาถ้าเราเห็นฝาในอดีตเนี่ยเราจะเห็นฝาเนี่ยอยู่ตามชายหาดบ้างอยู่ตามแม่น้ำบ้างการออกแบบใหม่ก็คือ เราต้องการให้การทิ้งขยะเนี่ยเป็นชิ้นเดียวถูกไหมครับเป็นซิงเกิลเบสเพราะฉะนั้นฝามันจะไม่แยกออกจากกันเวลาเปิดเนี่ยมันดังคลิกนะครับคุณสามารถดื่ม อ๋อ บางทีตอนแรกจะพยายามเปิดแล้วดึงออกไม่ใช่นะเขาตั้งใจออกแบบเพื่อมันไม่หลุดจากกัน อย่างนี้มันจะทำให้เวลาเราดื่มมันดื่มยาก ก็ นะ คนละด้านครับ มาเวโง่ด้วย การศึกษาไม่ช่วยบางคนจริงๆ ไอองศาเนี่ย170 องศาเนี่ยเขาออกแบบมาแล้วว่า เวลาเราเปิดเนี่ยมันจะไม่โดนจมูกเวลาเราดื่ม คุณลองหน่อยคุณจมูก ถึงแม้ว่ามันจะไปอยู่ฝั่ คุ ง ณจมู นี้ กใหญ่คุณลองหน่อย
เฮ้ย ผมพยายามเอาจมูกแตะอยู่ อันนี้ต้องถือว่ายากมากนะ หมดปัญหาเรื่องใครที่เปิดฝาขวดแล้วทำฝาหาย ช่วยลดขยะด้วย แล้วก็ไม่มีขยะตามชายหาด สมกับเป็นโรงงานที่มีต้นไม้เยอะ คิดถึงเรื่องสภาวะโลกนะ เหมือนแบบเขาเรียกว่าฝารักโลกนวัตกรรมไอ้ตรงนี้มันมีอยู่แล้วป่ะครับ จริงๆที่ยุโรปเนี่ยจะออกข้อกำหนดเนี้ยปีหน้านะเขายังไม่ออกข้อกฎหมายนะเราเอามาใช้ก่อนเลย เป็นเพราะว่าเราตั้งเป้าว่า 60 degree จะส่งออกไปด้วยหรือเปล่าครับ ก็ส่วนหนึ่งครับและอีกอย่างหนึงก็เป็นนโยบายเราอยู่แล้ว เรื่องรักโลกเรื่องพยายามที่จะช่วยสิ่งแวด แต่ ล้ พอ อม ฟังคำว่าส่งออกก็ตื่นเต้นนะ เพราะว่าเราเองก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ากินดื่มไอ้น้ำแร่จากต่างประเทศเยอะ ไม่เคยเห็นแบรนด์ไทยไปต่อยกับใช่ไหมส่งออกอ่ะ พูดถูกเพราะว่าเราวางแผนจะส่งออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยขบวนการผลิตเครื่องจักรที่เราเลือกใช้โรงงานที่เราออกแบบ เราทำให้เป็น world class ระบบออโตเมชันความสะอาดทุกอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นมาตรฐานระดับโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะวางแผนที่จะส่งออกได้อยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีติดฉลากไหมพี่ เห็นเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆกันเลย ได้ครับผม พี่มงคลครับตะกี้ตอนที่ผมเห็นขวดลำเลียงมาครับ เห็นว่ามีการฉีดน้ำล้างขวดรอบๆขวดอันนั้นคือล้างอะไรอะครับ จริงๆ เราไม่ต้องการให้มันติด เพราะว่าการออกแบบขวดเราเนี่ยถ้าเราเห็นจะเป็นทรงเหมือนพรีเมียมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีร่องนะครับพวกนี้มันจะลื่นนะครับเหมือนขวดแก้ว เราทำให้เหมือนขวดแก้ว รูปทรงพรีเมียมเนี่ยมันก็เลยติดง่าย พี่พูดอะผมถึงสังเกต ขวดเขาอะดีไซน์มาเหมือนขวดแก้ว สิ่งหนึ่งที่ประหลาดนิดหน่อยคือน้ำแร่ธรรมชาติ 60 เนี่ย มีการปิดฉลากที่มีสกรีนด้านหลังขวดด้วย ไม่กับว่าปกติเวลาคุณสกรีนคุณจะสกรีนแค่นี้ใช่ไหม แต่เขาว่าสกรีนเหมือนจะเป็นรูปภูเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย อยู่ตรงข้างในถ้าเกิดคุณมองอีกฝั่งหนึงคุณจะเห็นภูเขาอยู่ข้างในด้วย ฉลากชนิดเนี้ยจะเหมือนฉลากทางยุโรปเป็นแบบสติกเกอร์แล้วกันปริ้นหน้าหลังได้ เรามี 3 หน้านะจริงๆแล้ว มีด้านหลังมีตรงข้างในมองสะท้อนแล้วมีด้านในเทคโนโลยีเนี้ยที่เราใช้เนี่ยปกติในน้ำทั่วๆไปเนี่ยจะไม่มีเรานำของยุโรปมาใช้ ก็จะเห็นรายละเอียดได้มากแล้วก็โดดเด่น ในฉลากขวดนะครับ เขียนว่า pH plus alkaline water อธิบายตรงนี้เพิ่มเติมได้ไหมครับ ก็คือค่า pH เนี่ยโดยปกติถ้าเป็นกลางก็คือจะเป็นที่ 7 ใช่ไหมครับ ครับ ถ้าต่ำกว่า 7 เนี่ยก็คือเป็นกรดแอลคาไลน์ก็คือมากกว่า 7 ถ้าเราดื่มน้ำที่เป็นแอลคาไลน์บวก ก็คือมากกว่า 7 ไม่ว่าจะเป็น 7 อะไร 7.1 7.2 7.3 7.5 เนี่ยทำให้ดีต่อร่างกาย เพราะว่าเลือดเราเนี่ยเป็นด่างอ่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มอะไรที่มันใกล้เคียงกับร่างกายเราก็ทำให้เราปรับสมดุลได้ง่าย พอจะบอกได้ไหมครับว่าค่า pH ของที่นี่ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ 7.2 ถึง 7.4 ซึ่งไอ้ความด่างเนี้ยก็ไม่ใช่ความด่างที่เกิดจากการเติม เป็นด่างธรรมชาติเลย คือตอนนี้ดูโรงงานนี้ว่ามันละคราวหน้าถ้าจะจุดขุดเจาะบ่อใหม่ทำรีเสิร์ชยังไงน่าสนใจนะ ไปดูเขาขุดเหรอ เพราะกว่าจะได้ขุดขึ้นมากว่าจะไปหา ถ้าคุณสนใจนะฮะ ไม่รู้อาจจะไม่ใช่เดือนนี้ปีนี้ไม่รู้นะ แต่ผมอยากไปดูที่เขาขุดมากเลย ใน 300 ไร่ที่ซื้อเอาไว้ อาจจะมีแหล่งอีก หรือ 400 เมตรเนี่ยลึกเข้าไปน่าสนใจนะ เจาะไปเจอน้ำมันก็ตลกอยู่นะรวยอะ หรืออย่างน้ำแร่ที่เนี่ยสามารถทำเป็นพวกน้ำร้อนออนเซ็นได้ไหมครับ ถ้าเราเอามาปรับอุณหภูมิ ได้ครับ มีให้ไปดูด้วยครับว่าเรามีออนเซ็นที่มาจากน้ำแร่ด้วยเหมือนกัน งั้นเซ็นได้เหรอ ใช่ครับ อ้าว โอเคครับ ตรงนี้ครับพี่ หลังจากที่เราติดฉลากเสร็จเราทำแพ็คแล้วเราก็มาวางบนพาเลททั้งหมดก็จะเป็นระบบออโตเมชันหมด ก่อนที่จะส่งไปอาคารเก็บคลังสินค้า ผมว่าอันนี้มันเป็นระดับท็อปอยู่แล้วแบบยุโรปอยู่แล้ว แต่อันนี้ผมว่าจากที่มันต่อลายไว้แล้วมันน่าแปลกใจตั้งแต่ขามาเลย คือโรบอทตัวนั้น คือเราไปหลายโรงงานมาแล้วเราจะเห็นว่าการทำออโตเมชันในการจัดเก็บสต็อกต่างๆเนี่ยเราจะเห็นโรบอทอยู่บ้างแต่ว่าบางทีจะวิ่งบนราง แต่อันเนี้ยเป็นวิ่งอิสระเลย หรือบางที่ก็ต้องมีที่เขาเอาขนไปก่อนแล้วเข้าสู่โกดัง แต่นี่มันไปจริงๆอ่ะมันไปเองจริงๆอ่ะ ไม่มีแมนพาวเวอร์ตรงนี้ ในหนึ่งกะเนี่ยใช้คนงานประมาณกี่คนครับพี่ ในหนึ่งกะประมาณ 5 คน หลังจากอาคารนี้เราเป็นอันแมนเลยก็คือเราไม่มีคนเลย ก็คือมีโรบอทวิ่งอย่างเดียว ใช่ครับ โรบอทตัวนี้มาจากไหนแล้วครับ อิตาลีครับ อิตาลี มีระบบพวกอินฟราเรดหรืออะไรแบบวัดรอบๆไหมครับ ว่าแบบระวังชนคนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ มีครับ ตัวนี้จะฉลาดแล้วก็เขาจะเห็นถ้าเป็นเซ็นเซอร์เขาจะมีอยู่แล้วว่าเขาจะหยุดรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะมีรางมีระบบแถบแม่เหล็กอะไรเงี้ยแต่ของเราเป็นระบบรุ่นใหม่ที่จะเป็นจับแบบโคดิเนชันแบบโคดิเนตตำแหน่งนะครับ ที่อยากรู้เลยนะ ตัวเท่าไหร่ครับพี่ ก็ประมาณสัก 2 ล้าน ตัวละ2 ล้าน 2 ล้าน ไปเรื่อยเลยอ่ะ ดูดิ ไปเลย คนนี้ อะ เข้ารางนี้คนนี้เข้ารางนั้น แต่เหมือนเขารู้ด้วยนะว่าต้องเข้าล็อกไหนไม่เหมือนกัน ผมอยากไปดูครับ บ่อที่พี่ว่ามันสามารถทำเป็นออนเซ็นได้ เกิดอีกหน่อยจะผุดขึ้นมาเป็นโรงแรมเป็นอะไรแบบญี่ปุ่น เราไปดูกันไหมฮะ ได้ครับเชิญครับ ครับไปตรงนี้คือ ออนเซ็นไงครับ ทำแบบเป็นที่แบบเข้าไปนั่งเข้าไปแช่จริงจังมาก มันเป็นแหล่งน้ำที่เป็นน้ำพุร้อนในพื้นที่เรา คือแค่เราทำบ่อขึ้นมาเฉยๆ เพื่อให้ มาพักมันเหรอฮะ ไม่ครับเผื่อพนักงานจะได้แช่ได้ ผ่อนคลาย ผ่อนคลายครับ เฮ้ย ผมไม่ได้ครับเฮ้ย คำถามครับ น้ำตรงนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวต้องระวังด้วยว่าตอนนี้ อุ่น เอาโดนโอเค ขออีกที โอเค ทนได้ แต่ปรับตัวนิดนึง อุณหภูมิที่ควรจะแช่เนี่ยไม่ควรจะเกิน 42 ประมาณ แล้วแต่ร่างกายคน โอ้
ไอ้ปรับตัวได้โอเค แล้วเห็นว่าเหมือนน้ำมันเติมขึ้นมาเรื่อยๆจากน้ำที่มันมีอยู่แล้วทุกวันเหรอ ใช่ ครับ เป็นน้ำแร่ธรรมชาติ ในนี้เนี่ยถ้าแช่พอมีซิลิก้าเนี่ยมันจะทำให้ผิวดี อ้าว ลองดิ อยากเลยเนี่ย แน่ใจ อยากเลยเนี่ย โอ้โห เห็นไหมเฮ้ยแต่มันได้เฮ้ยตอนไปญี่ปุ่นก็อย่างนี้แหละมันฮึบเดียว เดี๋ยวนะมันร้อนแบบร้อนแบบ แต่ผมว่ามันเค็มๆนะครับ ผมไม่ได้ให้กิน ไม่เป็นไรแต่ชิมอีกทีชิมอีกทีนึง ลอง พี่โอ้ชัดเลยเค็มมากเลยอะแหล่งนี้เอาไปบรรจุขวดไม่ได้ เอาถ้าจะกินกินอันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า น้ำแร่ธรรมชาติเซ็กซี่เลย ระดับ world class ได้รางวัลเลยไหมครับพี่อันนี้ เราเพิ่งได้รับรางวัล Superior Award นะครับแล้วส่งไปแข่งขันที่เบลเยียมเขามี 3 ลำดับ เราก็ได้ลำดับท็อปสุด มันคืองานอะไรเหรอครับ เอานักชิมทั่วโลกประมาณสัก200 คน ก็จะมีหลายอย่างมีไวน์มีน้ำมีแต่ละแคตตาล็อเขาก็จะดูว่าในกลุ่มของน้ำเนี่ยเขาก็จะมาแข่งขันกัน อนาคตนะครับถ้าคนอื่นที่มาครับคนนอกที่มาในเนี้ยก็สามารถมาแช่แบบนี้ได้ ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวเราอย่างที่บอกว่าโครงการในเฟสถัดไปเนี่ยเราก็จะมีเป็นรีสอร์ทเป็นเรสซิเดนต์นะครับก็จะมีออนเซ็นเป็นโรงแรมที่มีออนเซ็นก็จะพัฒนาต่อไป เฮ้ยขอแป๊บนะอันนั้นอะไรอ่ะ พอนี้ตอนที่เราแช่มันเป็นน้ำแร่ใช่ไหมครับปกติถ้าเราไปญี่ปุ่นเราจะเห็นไข่เป็นสีดำเป็นข้าวแช่ออนเซ็นถูกไหมครับอันนี้เราก็มีเหมือนกันก็คือน้ำแร่ของเราเนี่ยแหละเราไปแช่นะครับเราใช้เวลา 17 ชั่วโมง เพื่อที่จะให้เนื้อตัวน้ำแร่แล้วก็ไข่เนี่ยสุกพอดี แสดงว่าถ้าขาผมอยู่ตรงที่17 ชั่วโมงนะฮะ ครับ ก็จะเป็นแบบนี้แต่คงไม่อยู่ขนาดปกติเขาแช่กันไม่นานนะฮะอ้าวโชนขุดแล้วหน่อย ใส่ซอสหน่อยไหมหรือไม่ต้อง ไม่ต้องครับไม่ต้อง ไม่ต้องคุณชิมเป็นไงเป็นเจลๆนะ อยากมีข้าวสวยเลยอ่ะ มันคือไข่ออนเซ็นที่มาของไข่ออนเซ็นจริงๆอ่ะ อร่อยดีนะตรงไข่แดงเนี่ยเป็นเจลๆอยู่ ผมว่าตอนนี้คนที่ดูอยู่ทั้งพามาดูโรงงานนะครับแบบขนาดนี้คงอยากจะลองทานละขวดเนี้ยราคาเท่าไหร่ครับ ให้ถ่ายครับถ้าดูจากโรงงานดูจากคุณภาพทั้งหลายที่เราบอกเนี่ยแล้วเปรียบเทียบกับมาตรฐานยุโรปเนี่ยคิดว่าราคาควรจะเป็นเท่าไหร่ มาตรฐานยุโรปเนี่ยที่เคยกินก็คือ 50 บาทขึ้น ถ้าเป็นของไทยลดมาสัก30 เลยเต็มที่ 2828 ผมให้ 18 บาทอะเพราะว่าแบบทำมาอย่างเงี้ยกำลังดี 18 บาท ของเราขายแค่ 12 บาทครับ อุ้ยมันจะทอนยากนะพี่มันจะทอนยากมันจะทอนยาก เขาจ่ายออนไลน์กันแล้วสมัยนี้ ซื้อได้ที่ไหนบ้างครับพี่ ก็ซื้อได้ทุกที่ทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะครับเซเว่นแมคโครบิ๊กซีโลตัสได้หมดนะครับทุกช่องทางมีหมดนะครับเรากระจายทั่วประเทศ ก็อย่างออนไลน์นี่ก็จะมีพวกระบบแบบเป็นรายเดือนเป็นอะไรอย่างงี้ไหมฮะ ใช่ครับ ของเราจะพิเศษตรงที่เราจะมีระบบเรียกว่า subscription ก็คือเป็นสมัครสมาชิกรายเดือน หรือว่าเป็นล็อตในช่วงแรกเนี่ยเราก็ส่งแล้วเราส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับ เฮ้ยอย่าบอกว่าต่อท่อจากที่นี่ไปถึงที่บ้าน เยอะไป คือยังไงครับจ่ายรายเดือนแล้วเขาก็จะมีจำนวนให้ในต่อเดือนอย่างเงี้ยฮะ ใช่ครับใช่ครับ อ๋อ เราก็รู้ว่าเพราะเราดื่มน้ำทุกวันอยู่แล้วงั้นเวลาถ้าเรารู้ว่าเราดื่มน้ำวันละ2 ลิตรใช่ไหมครับเราก็เฉลี่ยมาแล้วก็โอเคสั่งมาแล้วก็จะมีแพ็กเกจให้เลือกว่าเราจะซื้อแพ็กเกจไหนในระยะยาวหรือระยะสั้นเราก็สามารถส่งได้ทุกที่ ถ้ามีคนสนใจติดต่อได้ที่ไหนบ้างฮะ สามารถแอดไลน์นะครับเป็นโค้ดแล้วก็ในเว็บไซต์หลากหลายช่องทางทางด้านครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ ขึ้นไว้เรียบร้อย แล้วก็สำหรับบางบ้านที่ดื่มนะอาจจะน้ำกรองอยู่หรือน้ำเปล่าธรรมดาที่ไม่ใช่น้ำแร่ผมว่ารับไว้เพิ่มด้วยน่าพิจารณา น่าสนใจนะ แล้วถ้าเป็นแบบร้านอาหารหรือว่าองค์กรที่เขาสั่งล็อตใหญ่ ๆ เข้ามา มีแบบลดราคาพิเศษอะไรไหมครับ มีครับติดต่อเข้ามาได้เลย เพราะว่าอยากให้หลาย ๆ ร้านที่เป็นไฟน์ไดนิ่งอะไรเงี้ยลองใช้น้ำของไทยบ้าง ใช่ เพราะว่าเรื่องรสชาติอ่ะผมบอกเลยว่าดีมากๆ เพราะว่าผมเนี่ยเวลาไปทานเนี่ยเขาก็ใช้น้ำพวกอิตาลีบ้างฝรั่งเศสบ้างจากหมู่เกาะต่างๆ บ้าง อันนี้คือรสชาติดีเลยย้ำอีกทีนะ ได้รางวัลชนะเลิศที่เบลเยียม ขอบคุณพี่มงคลที่วันนี้พาทัวร์มาครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ มากๆเลยครับไว้ตอนเสร็จทุกอย่างจะกลับมาใหม่นะครับพี่ ครับผม แต่ตอนนี้ขอยืมแช่ก่อนนะพี่นะ โอเคครับเชิญครับตามสบายครับ แต่อย่าดื่มนะมันเค็มมากเลย ใครเขาจะไปเดิม ขอโทษนะตีนผม